คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งเวลาเปิดปิดรีเลย์โดยใช้ออโตเมชันใน Blink 2.0 นะครับสวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วซึ่งผมได้สอนวิธีการสร้างโปรเจกต์หรือเทมเพลตใน Blink 2.0 บนมือถือซึ่งหลังจากจบคลิปแล้วเราก็จะมีแอปสำหรับควบคุมการทำงานของรีเลย์ทั้ง4ตัวนอกจากนี้ผมยังได้เพิ่มปุ่ม All Relay เอาไว้สำหรับควบคุมรีเลย์ทั้ง4ตัวให้ทำงานหรือหยุดทำงานพร้อมกันโดยการกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวด้วยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูและทำตามได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับสำหรับในคลิปตอนที่แล้วจะเห็นว่าแอปที่สร้างขึ้นมานั้นสามารถสั่งควบคุมการทำงานของรีเลย์ได้จากการกดปุ่มเท่านั้นยังไม่มีฟังก์ชันการตั้งเวลาสำหรับในส่วนของการตั้งเวลาหากได้ติดตามช่อง YouTube ของผมมาก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ผมได้ใช้วิดเจ็ต Time Input ในการตั้งเวลาซึ่งในการใช้ Time Input ในการตั้งเวลานั้นเราจะต้องใช้ Data Stream 1 ตัวและจากล่าสุดทาง Blink เขาได้มีประกาศออกมาว่าหลังจากวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2023 ทาง Blink จะลดจำนวน Data Stream ของ Blink เวอร์ชันฟรีจาก 30 ตัวเหลือแค่ 10 ตัวเท่านั้นทำให้เราถูกจำกัดให้ทำโปรเจกต์ Blink ด้วย Data Stream ที่น้อยลงไปอีกนะครับสำหรับคนที่ใช้งานในเวอร์ชันฟรีแต่สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อแพลนเพื่อเพิ่มจำนวน Data Stream รวมทั้งสามารถใช้วิดเจ็ตบางตัวที่ไม่สามารถใช้งานได้ในเวอร์ชันฟรีด้วยนะครับและเพื่อเป็นการประหยัดจำนวน Data Stream ตามข้อจำกัดที่มีผมก็เลยจะเปลี่ยนวิธีการในการตั้งเวลาเปิดปิดรีเลย์จากเดิมใช้วิดเจ็ต Time Input และ Data Stream จำนวน1ตัวผมจะเปลี่ยนมาใช้งานฟีเจอร์ Automation แทนนะครับแต่สำหรับ Automation เองก็มีข้อจำกัดสำหรับในการใช้งาน Blink เวอร์ชันฟรีคือเราสามารถใช้งาน Automation ได้สูงสุดแค่5 Automation หากต้องการใช้เพิ่มต้องเสียเงินเพื่ออัปเดตแพลนนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะใช้งาน Automation จำนวน 5 ตัวตามข้อจำกัดที่มีอยู่นะครับและสำหรับในการเปิดใช้งาน Automation เราจะตั้งค่าบนแอป Blink เท่านั้นไม่จำเป็นต้องแก้ไขและอัปโหลดโค้ด Arduino ตัวใหม่ลงไปบนบอร์ด Node MCU ของเรานะครับโดยเราสามารถใช้โค้ดตัวเดิมที่ใช้งานกับโปรเจกต์ในคลิปที่แล้วได้เลยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่มีขั้นตอนของการอัปโหลดโค้ดลงไปบน Node MCU นะครับเพราะผมทำไปเรียบร้อยแล้วจากคลิปในตอนที่แล้วและในขั้นตอนแรกของการตั้งค่า Automation หากเราอยู่ในหน้าควบคุมบนแอปก็ให้กดย้อนกลับเพื่อกลับไปที่หน้าแรกก่อนนะครับที่หน้าแรกเราก็จะเห็นอุปกรณ์ของเราอยู่สำหรับของผมจะชื่อว่า Relay Control ที่ผมได้สร้างไว้ในคลิปที่แล้วนะครับและที่แถบด้านล่างตอนนี้เราจะเห็นว่ามีอยู่2เมนูคือ Device และ Notification และถ้าหากมีการเปิดใช้งาน Automation แล้วเมนู Automation ก็จะมาแสดงอยู่ที่แถบด้านล่างนี้ด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปให้กดไปที่เครื่องหมายประแจที่มุมขวาบนเพื่อเข้าไปที่หน้า Developer Mode จากนั้นให้กดค้างไปที่เทมเพลตที่ชื่อ Relay Controlเราก็จะเข้ามาที่หน้า Template Setting แล้วก็กดไปที่เมนู Data Stream นะครับในขั้นตอนนี้เราจะต้องตั้งค่าเพื่อให้ Automation นั้นเข้าถึงและเปลี่ยนแปลงค่า Data Stream ของเราได้สำหรับโปรเจกต์ของใครที่มีหลาย Data Stream ก็ให้เลือกตั้งค่าเฉพาะตัวที่ต้องการให้ Automation ควบคุมเท่านั้นก็พอนะครับแต่สำหรับในโปรเจกต์ของผมในคลิปนี้ผมต้องการให้ Automation ควบคุมทั้ง5ปุ่มเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องตั้งค่าให้ครบทั้ง5ปุ่มเลยนะครับโดยการกดไปที่ Data Stream ที่ต้องการโดยผมจะทำจากบนสุดลงมาล่างสุดนะครับจากนั้นก็ให้กดไปที่จุด3จุดที่มุมขวาบนแล้วก็เลือก Edit เลื่อนลงมาที่ด้านล่างในส่วนของ Advanced แล้วก็เลือกเปิดใช้งาน Export to Automation ในการเปิดใช้งานนี้จะทำให้ Automation ควบคุม Data Stream ของเราเพื่อสั่งงานรีเลย์ตามเวลาที่ตั้งไว้แทนที่เราจะต้องเป็นคนกดปุ่มเองหวังว่าคงพอจะนึกภาพการทำงานของ Automation ออกนะครับคือ Automation ก็จะทำงานเสมือนว่าเป็นผู้ใช้งานแอปอีก1คนที่จะสั่งงาน Data Stream ของเราตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ในกรณีของคลิปนี้ก็คือจะสั่งงาน Data Stream เมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับในส่วนของ Type ก็จะเป็นการเลือกประเภทของ Data Stream ที่เราต้องการควบคุมก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ประเภทและในกรณีของผมต้องการควบคุม Buttonก็จะเลือกเป็นสวิตช์นะครับจากนั้นก็เลือกเปิดใช้งานในส่วนของ available in condition และก็ available in action ด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเครื่องหมายย้อนกลับแล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิมกับ data stream ตัวอื่นจนครบทั้ง5ตัวนะครับ
เมื่อตั้งค่า Data Stream ให้ใช้งานใน Automation เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดเครื่องหมายย้อนกลับ2ครั้งเพื่อออกไปที่หน้าแรกนะครับและเมื่อออกมาที่หน้าแรกแล้วจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีเมนู Automation แสดงขึ้นมาที่แถบด้านล่างนะครับก็ให้ลองปิดแอปออกไปแล้วก็เคลียร์แคชของแอปทิ้งไปก่อนจากนั้นค่อยเปิดแอป Blink IoT ขึ้นมาใหม่นะครับจะเห็นว่าตอนนี้มีเมนู Automation แสดงขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มการตั้งเวลาสำหรับควบคุมรีเลย์กันเลยนะครับโดยกดเข้าไปที่ Automation จากนั้นก็เลือก Add Automation ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขสำหรับ Trigger Automation อยู่4ตัวสำหรับการตั้งค่าให้เลือกไปที่ Schedule นะครับจากนั้นก็เลือกเวลาที่ต้องการให้รีเลย์เริ่มทำงานโดย Automation ตัวแรกผมจะใช้สำหรับควบคุมรีเลย์ตัวที่1ตอนนี้เป็นเวลา 19:45 นาทีผมจะให้รีเลย์ตัวที่1เริ่มทำงานตอนเวลา 19:50 นาทีผมก็จะตั้งเวลาเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคตัวเลือกถัดไปคือ Run Once ตอนนี้เลือกเป็นปิดใช้งานอยู่นะครับหากเราเปิดใช้งานจะทำให้ Automation ทำงานแค่ครั้งเดียวคือเมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้ Automation ก็จะทำงานและเมื่อจบการทำงานในครั้งนั้นไปแล้ววันถัดไปในเวลาเดียวกันนี้จะไม่มีการทำงานของ Automation เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นหากเราต้องการให้รีเลย์ของเราทำงานซ้ำอีกในวันถัดไปก็ให้เลือก Option Run Once เป็น Disable หรือปิดไว้นะครับส่วนถัดไปคือ Day of Week คือเราสามารถกำหนดให้ Automation ทำงานในวันที่เราต้องการได้ถ้าจะให้ทำงานทุกวันก็เลือกไว้ทุกวันตามนี้เลยนะครับส่วนถัดไปคือ Time Zone ก็ให้เลือก Time Zone ที่ต้องการนะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่ปุ่มดันที่มุมขวาบนก็จะถือว่าเราได้กำหนดวันและเวลาที่จะให้ Automation เริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข้อมูลจะแสดงอยู่ในส่วนของ When ที่ด้านบนสุดสำหรับของผมก็จะเป็นเวลา 19:50 นาทีของทุกวันนะครับส่วนต่อไปคือเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้แล้วจะให้มีแอคชั่นอะไรต่อไปเราก็จะสามารถกำหนดได้ที่ Add Action ในส่วนของ Do This ในกรณีของผมต้องการสั่งงานให้รีเลย์ตัวที่1ทำงานก็ทำได้โดยการกดไปที่ Add Actionแล้วก็เลือกไปที่ Control Device แล้วก็เลือก Device ที่เราต้องการซึ่งของผมมีอยู่ตัวเดียวนะครับคือ Device ที่ชื่อ Relay Control เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเห็น Data Stream ที่ผมกำหนดให้ใช้งาน Automation แสดงอยู่ที่นี่ในขั้นตอนนี้ผมต้องการควบคุม Relay ตัวที่1ผมก็จะต้องเลือก Relay 1นะครับเมื่อเลือก Relay 1แล้วที่ด้านขวาจะมีตัวเลือกขึ้นมาให้เลือกโดยตัวเลือกนี้จะหมายถึงสถานะของ Relay 1ที่เราต้องการสั่งงานซึ่งถ้าผมต้องการให้ Relay ตัวที่1ทำงานผมก็จะต้องเลือกเป็น On แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่ปุ่มดันที่มุมขวาบนตอนนี้ผมก็ได้สร้าง Automation ไปแล้ว2สเต็ปนะครับคือเมื่อถึงเวลา 19:50 นาทีรีเลย์ตัวที่1จะออนสเต็ปถัดไปผมจะต้องกำหนดว่าเมื่อรีเลย์ตัวที่1ออนแล้วจะให้ออนไปจนถึงเมื่อไหร่จึงจะสั่งงานให้รีเลย์1 off นะครับก็สามารถทำได้โดยการกดไปที่เครื่องหมายบวกจากนั้นก็เลือก Wait then do somethingก็จะมีตัวเลือก2ตัวให้เลือกคือ Timer และ Wait until สำหรับความแตกต่างของ2ตัวเลือกนี้ก็คือเมื่อเลือก Timer หลังจากที่สั่งงานรีเลย์1ออนแล้วจะเป็นการให้ Automation จับเวลาไปอีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีและกี่วินาทีจากนั้นค่อยทำแอคชั่นที่เราจะกำหนดในขั้นตอนต่อไปเช่นถ้าผมเลือกเป็น Timer 15 นาทีรีเลย์1ก็จะทำงานไป15 นาทีหลังจากนั้นก็จะทำงานตามคำสั่งของเราต่อไปนะครับส่วนตัวเลือก Wait until จะเป็นการกำหนดเวลาที่เฉพาะเจาะจงว่า Automation จะทำแอคชั่นที่เรากำหนดไว้ตอนเวลากี่โมงนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ผมต้องการสั่งให้รีเลย์1หยุดทำงานตอนเวลา 19:51 นาทีผมก็จะต้องเลือกตัวเลือกเป็น Wait until นะครับจากนั้นก็เลือกเวลาเป็น 19:51 นาทีเสร็จแล้วก็กดโอเคแล้วก็กดปุ่มดันที่มุมขวาบนขั้นตอนต่อไปคือการสั่งให้รีเลย์ตัวที่1หยุดทำงานเมื่อถึงเวลา 19:51 นาทีก็ทำได้โดยการกดไปที่เครื่องหมายบวกจากนั้นก็เลือกไปที่ Control Device แล้วก็เลือก Device ที่ชื่อ Relay Control เลือก Relay 1แล้วก็เลือกตัวเลือกเป็น Off จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มดันที่มุมขวาบนตอนนี้ก็จะถือว่าผมได้สร้างสเต็ปการสั่งงานรีเลย์1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีทั้งหมด4สเต็ปก็คือสเต็ปที่1 Automation จะเริ่มทำงานตอนเวลา 19:50 นาทีสเต็ปที่2 Automation จะสั่งงานให้รีเลย์1ออนสเต็ปที่3 Automation จะคงสถานะของรีเลย์1ออนเอาไว้จนถึงเวลา 19:51 นาทีและสเต็ปที่4 Automation จะสั่งให้รีเลย์1 off นะครับให้นึกภาพตามสเต็ปการทำงานง่ายๆแบบนี้นะครับเผื่ออนาคตเราจะสร้าง Automation เองเราจะได้สร้างด้วยความเข้าใจนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างแล้วก็กดไปที่ Name and Cover ของ New Automation นะครับในหน้านี้เราจะสามารถเลือกสี Cover ของ Automation ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จไปรวมทั้งการตั้งชื่อให้กับ Automation ด้วยนะครับก็ให้เลือกสีที่เราต้องการจากนั้นในส่วนของ Name ผมก็จะตั้งชื่อว่า Relay 1แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับจากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มดันที่มุมขวาบน
เราก็จะได้ออโตเมชันมาแล้ว1ตัวนะครับชื่อว่า Relay 1 มีอยู่3 Action และจะเริ่มทำงานตอนเวลา 19:50 นาทีส่วนตัวเลือกทางด้านขวาจะเป็นตัวเลือกการเปิดใช้งานนะครับหากเราไม่ต้องการให้ Relay ทำงานตามเวลาที่ตั้งไว้ก็เลื่อนตัวเลือกเป็นปิดไว้นะครับออโตเมชันก็จะไม่ทำงานสำหรับตัวอย่างนี้ผมจะเปิดใช้งานออโตเมชันตัวนี้ไว้นะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะเพิ่มออโตเมชันตัวที่2ก็ให้กดไปที่ขีด3ขีดที่มุมขวาบนแล้วก็เลือก Add Automation จากนั้นก็เลือก Schedule แล้วก็ตั้งค่าคล้ายๆกับ Automation ตัวแรกเลยนะครับเพียงแต่จะเปลี่ยนเวลาและเปลี่ยน Data Stream ที่ต้องการควบคุมเป็น Relay 2ในส่วนของการตั้งเวลาผมก็จะให้ Relay 2เริ่มทำงานตอนที่ Relay 1หยุดทำงานนะครับคือให้เริ่มทำงานตอนเวลา 19:51 นาทีและหยุดทำงานตอนเวลา 19:52 นาทีจากนั้นก็จะเพิ่ม Automation ตั้งเวลาให้ Relay 3และ Relay 4ทำงานต่อเนื่องกันไปนะครับสำหรับ Relay 2ในส่วนของ Wait then do something ผมจะเลือก Timer แล้วเลือกเป็น1นาทีแทนที่จะเลือก Wait until แล้วเลือกเวลาเป็น 19:52 นาทีนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจการทำงานของ2ตัวเลือกนี้ได้มากขึ้นสำหรับ Wait then do something ของ Relay 3ผมเลือก Timer แล้วเลือกเวลาเป็น20วินาทีนะครับเพื่อดูว่า Automation จะสามารถทำงานด้วยความละเอียดระดับวินาทีได้หรือเปล่าสำหรับ Automation ของ Relay 4ก็จะตั้งเวลาให้ทำงานเวลา 19:53 นาทีและหยุดทำงานเวลา 19:54 นาทีนะครับและในขณะที่ผมกำลังตั้งค่า Automation ของปุ่ม All Relay อยู่ก็เป็นเวลา 19:50 นาทีพอดีตอนนี้จะเห็นว่า Relay 1ถูกสั่งให้ทำงานแล้วนะครับสังเกตได้จากหลอด LED สีแดงของ Relay 1ที่ติดขึ้นมาสำหรับ All Relay ผมจะตั้งให้ Automation สั่ง Relay ทุกตัวให้ทำงานเป็นเวลา30วินาทีแล้วก็หยุดทำงานนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ตั้งค่า Automation ครบทั้ง5ตัวแล้วเวลาที่ตั้งก็จะแตกต่างกันออกไปตามที่ผมได้ทำให้ดูนะครับและที่หน้า Automation ที่ผมกำลังเปิดอยู่ในขณะนี้จะเห็นว่าที่มุมขวาล่างของ Automation ของ Relay 1จะมีการแสดงสัญลักษณ์แบบหมุนๆอยู่แบบนี้ก็หมายถึงว่า Automation ตัวนี้กำลังทำงานอยู่นะครับและถ้าหากว่าผมกดไปที่เมนู Device
แอปก็จะออกมาที่หน้าควบคุมจะเห็นว่าสถานะของบัตทอนของรีเลย์1นั้นเป็นออนอยู่โดยที่ผมไม่ได้กดสั่งให้ออนนะครับและผมก็จะเปิดหน้านี้ค้างไว้จนกว่าจะถึงเวลา 19:51 นาทีซึ่งรีเลย์1จะหยุดทำงานและรีเลย์2จะเริ่มทำงานต่อนะครับจะเห็นว่าตอนนี้รีเลย์1นั้นหยุดทำงานและรีเลย์2ก็เริ่มทำงานแล้วจากนั้นผมกดไปที่เมนู Automation ก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์หมุนจะมาอยู่ที่ Relay 2 แล้วนะครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างการตั้งเวลาโดยใช้งาน Automation ใน Blink 2.0 หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะปล่อยให้ Automation ทำงานให้ครบทุกตัวจนจบคลิปไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ